3 2 1ขับแป้งสวัสดีครับชาวฟิตเวย์วันนี้ผมมาสอนเล่นท่ากล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับผมคือว่านะครับหน้าแขนนี่นะครับผมเป็นกล้ามเนื้อมัดที่เล็กนะครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับปัญหาของคนที่มีหน้าแขนหลายคนคืออยากให้หน้าแขนเต็มนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจะมาเล่นในท่า preacher curl นะครับผมท่า preacher curl นี่เป็นท่าที่อย่าใช้น้ำหนักเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไมฉะนั้นเราอาจจะเรียกสักคือโดยธรรมชาติอย่างไบเซปจะใช้น้ำหนักเยอะไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมโอเคเราเรียกสัก20 ปอนด์ก็ได้ไหมนะครับผมถ้าคุณไม่มีเบาะ preacher นะครับเบาะ preacher มันจะเป็นเบาะเหมือนแบบที่เราสามารถไปค่อมได้นะครับนึกภาพเบาะประมาณนี้นะแล้วก็ไปค่อมนะครับแต่ว่าที่ยิมนี้ของผมไม่มีเบาะ preacher นะครับฉะนั้นผมก็จะใช้เป็นเบาะ preacher นะครับผมองศานะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับจะชันขนาดไหนก็ได้ แต่สิ่งที่คุณต้องสนใจคือว่าถ้าเป็นดัมเบลนะครับมันจะควบคุมง่ายกว่าบาร์เบลนะครับคือวิธีคือให้เอาไปติดเบาะปึ๊บโอเคติดเบาะนะครับแล้วปล่อยหน้าแขนลงไปนะครับลงไปถึงประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องลงไปอย่างนี้นะครับดูที่เกิดอะไรขึ้นนะครับมันงัดข้อศอกนะครับจะทำให้ศอกเจ็บโอเคขึ้นมานะครับผมปล่อยกลับลงไปงัดขึ้นมานะครับผมปล่อยกลับลงไปลากขึ้นใช้ไบเซปลากนะครับกล้องเห็นไหมเอ่ยเห็นครับลากขึ้นลากขึ้นสิ่งที่คุณไม่ต้องการทำคือคุณไม่ต้องการเหวี่ยงนี้นะครับเพราะว่าคุณกำลังใช้ไหล่หน้าเข้าไปด้วยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดลักษณะของการเหวี่ยงจะเป็นอย่างนี้นะไหล่หน้าไหล่หน้าไหล่หน้านะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นไหล่หน้านะครับผมมีหน้าที่งัดขึ้นแล้วก็ไหล่หน้าของคนเราเนี่ยโดยปกติมันใหญ่กว่าไบเซปอีกด้วยซ้ำนะครับผมฉะนั้นถ้าเกิดไหล่หน้าเข้ามาทำงานเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าคุณก็จะไม่ได้กล้ามเนื้อไบเซปนะครับฉะนั้นกับ preacher curl เหมือนเดิมครับผมสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องลงชั้นหนึ่งครับผมแล้วตอนที่ขึ้นเนี่ยบีบขึ้นมานะครับบีบขึ้นมานะครับผมทำสลับ2 แขนนะครับผมแล้วก็ผมแนะนำว่าให้ทำเป็นท่าสุดท้ายนะเป็นเหมือน finishing move เป็นเหมือนท่าเก็บตกนะครับผมมันก็จะช่วยทำให้เติมนะครับเติมทำให้หน้าแขนเต็มขึ้นคราวนี้เดี๋ยวก็จะหาผมหลอกคุณอีกนะครับเต็มหรือไม่เต็มขึ้นอยู่กับอะไรครับสมมติว่านี่คือเดี๋ยวก่อนด้านนี้ก็แล้วกันนะสมมตินี่คือหน้าแขนผมนะนี่คือหน้าแขนผมนะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมถ้าบางคนเอ็นเขาเกาะอยู่เนี้ยแทนนะครับแทนที่จะเกาะอยู่นี้นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็จะเต็มได้แค่นี้ตรงที่เอ็นที่มันเกาะโดยที่แก้อะไรไม่ได้นะครับผมฉะนั้นในท่านี้มันจะแก้ได้หรือช่วยได้ก็ต่อเมื่อแขนคุณเนี่ยยาวแล้วก็เต็มช่วงแล้วนะครับผมแล้วก็ให้คุณลองทำดูนะครับผมอย่าลืมนะครับอย่าใช้น้ำหนักที่หนักนะครับอย่าใช้อีโก้เล่นไบเซปเด็ดขาดให้ใช้อีโก้ในท่าเล่นอกเล่นหลังเล่นขาอะไรก็ว่าไปแต่อย่าไปใช้กับหน้าแขนนะครับผมเพราะมันเป็นกล้ามเนื้อมัดที่เล็กทำ3 เซตนะครับ12-15 ทีได้แจ้งไปแล้วนะครับผมทำแล้วเป็นยังไงแชร์กันฟังครับยืนยันทำเดิมครับฟิตเวย์พวกเราไม่ใช่แค่คนขายเวย์